รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จากกระแสความปังอย่างต่อเนื่องที่เป็นที่พูดถึงไม่หยุดในโลกโซเชียลของตัวอย่างซีรีส์สุดแซ่บอย่างรักชอบเจ็บ Hit by Love the Series ที่มียอดวิวทะลุ 1 ล้านวิวภายในระยะเวลาอันรวดเร็วไม่ถึง 1 สัปดาห์และในวันนี้ซีรีส์รักชอบเจ็บ Hit by Love the Series จะมาสานต่อกระแสความปังจากตัวอย่างให้โด่งดังขึ้นไปอีกหลายเท่าเพราะซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนจิ้นฟินสร้างเสียงหัวเราะและเสียน้ำตาไปพร้อมๆกันทุกคนจะเข้าใจคำว่ารักใดไม่เจ็บย่อมไม่ใช่ความรักมากยิ่งขึ้น Miss you, love you, I just need you, baby. Hit me, bite me, it can make feel better. Touch me, baby, come back me, baby. Please วอนเธออีกครั้งจะได้ไหม Please come back to me again อีกครั้งหนึ่ง And I promise you ว่าจะไม่ทำให้ต้อง hurt เธอจะไม่ต้อง cry และจะไม่เสียใจฉันขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมCome back to me again อีกครั้งหนึ่ง And I promise you ว่าจะไม่ทำให้ต้อง hurt เธอจะไม่ต้อง cry และจะไม่เสียใจฉันขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมเธอและจะไม่เสียใจฉันขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเปิดรั้วเปลื่อยใจกับเหล่าวัยรุ่นรักชอบเจ็บเรามาดูกันซิว่าเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไงจะเข้มข้นสนุกโหดมันฮาขนาดไหนมารับชมกันเลยครับแต่ก่อนสิ่งอื่นใดนั้นผมจะขอพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผู้กำกับซีรีส์วายในตำนานอย่างหยวนตรินทันดนพซึ่งเป็นผู้กำกับซีรีส์วายในดวงใจเมื่อ 8 ปีที่แล้วอย่าง Love Sick Season 2 ซึ่งสร้างความโด่งดังให้กับนักแสดงวัยในตำนานอย่างไว้และกัปตันรวมถึงออกัสและสิงห์ Make It Right รักออกเดินสร้างนักแสดงวัยมากมายทั้งบูมพีคและโอม What the Duck รักแลนดิ้งสร้างซุปตาสายวายอย่างมิวสุภสิทธิ์และอาร์ตภาคภูมิรักชอบเจ็บจริงๆมันคือ3คำนะฮะจริงๆคำว่าแรงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะแล้วก็มันพูดถึงเรื่องอะไรฮะเรากำลังเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นในอีกมุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยเอามาเล่ากันครับผมพอเราเอามาเล่าปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันคือซีรีส์วายด้วยหรือเปล่าแล้วทุกคนเลยมองว่ามันแรงจริงๆแล้วมันก็คือแค่เรื่องของวัยรุ่นทั่วๆไปที่เราเอามานำเสนอหลังจากที่ทุกคนได้รู้จักผู้กำกับกันไปแล้วต่อไปเราจะพาไปทำความรู้จักกับบุคคลต้นเรื่องกันต่อนั่นก็คือผู้เขียนบทซีรีส์เรื่องรักชอบเจ็บอย่างปอยอรชัดที่เคยฝากฝีไม้ลายมือไว้ในภาพยนตร์เรื่องโลซีซั่นสุขสันต์วันโสดและฉิมเศรษฐวุฒิกับผลงานเขียนบทซีรีส์วายมากมายรวมถึงผลงานล่าสุดอย่างเช็คเอาท์คืนนั้นกับนายดาวเหนือพูดถึงจุดกำเนิดแล้วก็แรงบันดาลใจในการเขียนจุดกำเนิดก็คือเอามาจ้างอะใช่ตอบยังไงวะต้องให้พี่หยวนตอบแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจให้ฉิมตอบอันเนี้ยโหก่อนอื่นเลยก็คือผู้กำกับเขาบอกว่าเขาอยากได้ซีรีส์ที่เป็นวัยเรียนที่เป็นแบบรสชาติใหม่ๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันน่าสนใจมากกับรสชาติที่เขาได้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็โดยส่วนตัวเราก็มีประสบการณ์ร่วมด้วยเราก็รู้สึกว่าถ้าซีรีส์เรื่องนี้ออกไปมันน่าจะเป็นแบบข้อมูลดีๆให้กับเด็กในวัยมัธยมมหาลัยหรือกลุ่มคนที่เขายังไม่ได้มีความรู้เรื่องเพศมากพอคำโปรยที่เขาให้คือเรื่อง18บวกของเด็กที่อายุต่ำกว่า18อันนี้มันก็คือมีความย้อนแย้งในคำอยู่ซึ่งพอเรามาดูจากโจทย์นี้มันก็คือการเล่าเรื่องของการอยากรู้อยากลองของเยาวชนรีเสิร์ชอย่างแรกก็คือเป็นกระทรวงศึกษาเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ
นโยบายของกระทรวงศึกษาเน้นในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศมากๆคือไม่ว่าจะเพศอะไรไม่ว่าจะเพศสภาพหรือเพศวิถีหรือรสนิยมทางเพศอะไรยังไงทุกคนมีความเสมอภาคทางการศึกษาและไลฟ์สไตล์ของนักเรียนไม่ว่าจะเพศอะไรเนี่ยควรได้รับความเสมอภาคนี่คือสิ่งที่เขาพูดเรื่องความเสมอภาคทางเพศ คุณผู้ชมพอจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าในการเขียนบทซีรีส์เรื่องนี้เราได้มีการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เนื้อหาของซีรีส์ออกมาสมจริงและสมบูรณ์มากที่สุดและสำหรับซีรีส์เรื่องรักชอบเจ็บตัวละครหลักทั้ง 7 คนจะถูกแบ่งออกเป็น3พาร์ทซึ่งพาร์ทแรกจะเป็นพาร์ทที่เล่าเรื่องความรักแต่จะเป็นรักในรูปแบบไหนไปชมกันเลยครับคู่แรกก็จะเป็นคู่รักสามเศร้าระหว่างมาเตโอโชกุนแล้วก็เคนในเรื่องนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการที่ความรักอย่างเดียวมันไม่พอมันจะต้องมีความการยอมรับการจูนเข้าหากันและการที่เติมเต็มซึ่งกันและกันคือตัวโชกุนเนี่ยเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายแล้วก็คนรอบข้างคือไม่ได้บูลลี่หรือว่าไม่ได้รังเกียจอะไรนะครับแต่ว่าโชกุนเนี่ยดันไปชอบคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นชายรักชายเหมือนกันแต่ว่าไม่พร้อมจะเปิดตัวว่าเป็นแบบนี้นะเป็นชายรักชายนะแต่ตัวโชกุนเนี่ยต้องการสถานะมากอยากเปิดตัวอยากให้คนรอบข้างรู้ว่าเราสองคนนะคบกันอยู่นะอย่างเงี้ยแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถให้สถานะได้จริงๆเคนเป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียนนะครับแล้วก็มีคุณพ่อเป็นตำรวจครับแต่ว่าคุณพ่อเขาชอบขู่เขาชอบใช้กำลังกับเขาชอบเอาความกดดันมาลงที่เขาครับทำให้เขาไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองมันก็เลยส่งผลกระทบในเรื่องตามมาเนี่ยหลายๆอย่างนะครับมึงไม่ได้อ่านเลยมึงปิดทำไมอะก็กูบอกว่ากูไม่ได้อายแต่มึงคิดดูนะคนอื่นแม่งจะมองกูเป็นยังไงวะฮะแล้วที่มึงพูดออกมามันมีแต่คนอื่นทั้งนั้นเลยอะมึงแค่ทุกคนยกเว้นกูอะกล้องมาแล้ว หนูมาตื่น ผมกูพา ตื่นเนี่ยแต่งหน้าอยู่กำลังอยู่เดี๋ยวมีทีร้องไห้นะเราเอง ทั้งที่เลยสัตว์เจ็บ เดินมาถึงหูโบมปลาพาใส่ไม่ดีเลยรุนแรงซาดิน คนนี้เขาไม่เคยอ่อนโยนอยู่แล้วเอาง่ายนะเรื่องนี้ก็ไม่เคยมีใครอ่อนโยนกับโชกุนนะงงมากร้องไห้ทุกวันเลยตัวละครมาเตโออ่ะที่รับบทโดยอลันนะครับคือเป็นประธานนักเรียนปากหมาแล้วก็บ้านรวยแต่เขาเป็นคนที่เท่คูลๆนะแล้วก็มีรสนิยมเฉพาะของเขาเป็น BDSM ครับชอบเล่นโซ่แซ่กุญแจมืออย่างแรกที่เราได้โจทย์ก็คือเรื่องนี้มันคือรักชอบเจ็บคำว่าเจ็บเนี่ยมันคือเรามี BDSM อยู่ในนั้นแน่ๆว่าเราจะเข้าใจว่า BDSM คือการที่แบบกิจกรรมที่ใช้ความเจ็บในการสื่อสารกันฉะนั้นเนี่ยพอเราได้โจทย์มันนี้ปุ๊บเราก็อินบ็อกซ์ถามทางเพจเลยว่าแบบขอให้มาเป็นที่ปรึกษาบทให้ได้ไหมซึ่งแบบน่ารักมากทางแอดหมาก็ได้ตอบกลับมาเลยว่าแบบยินดีมากๆแล้วทุกคนคือเราทำงานกันแบบด้วยความเข้าใจอย่างตรงกันเลยว่าเราจะสื่อสารสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดให้กับคนดูฉะนั้นเนี่ยทางนั้นเนี่ยเขาก็ไม่หวังอะไรเลยนอกจากจะสื่อสารเรื่องของพวกเขาถึงผู้คนอย่างถูกต้อง BDSM เราจะนึกถึงคำย่อแต่ว่า BDSM คือกิจกรรมนอกกรอบที่ผ่านการได้รับการยินยอมผ่านการสื่อสารเพื่อให้ได้รับการยินยอมมาแล้ว BDSM 4 ตัวนี้ค่ะก็ถูกทำให้มันปลอดภัยถูกทำให้มันเป็นการไม่ล่วงละเมิดก็ด้วยหลักที่พูดก็คือ SSC Safe Sane Consensual ความปลอดภัยความมีสติแล้วก็การยินยอมค่ะซึ่งถ้าไม่มี3อย่างนี้มันจะทำให้เป็นการ abuse เป็นการทำลายร่างกายหลายๆคนจะบอกว่าอุ๊ยบ้านนั้นเขาตบกันอุ๊ยนั่นไงเป็น BDSM ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าการทำลายร่างกายมันไม่ได้มาจากการยินยอมไม่ได้มาจากการคุยกันไม่ได้มาจากการสื่อสารของระหว่างคน2คนเพื่อหาจุดลงตัวเพื่อหาจุดที่รู้สึกว่าอยากจะทำร่วมกัน
ในส่วนของอลันที่ต้องสวมบทเป็นคนเล่น BDSM ครับคือตัวอลันก็ไม่ได้เป็น BDSM นะครับแต่ว่าเขาต้องมาเล่นบทที่มีรสนิยมทางเพศคือชอบ BDSM และคนที่เล่น BDSM ก็มีบุคลิกได้หลากหลายแบบบุคลิกภาพบางคนก็เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนสุภาพแต่ส่วนมากถ้าเป็นสิ่งที่คนภายนอกคงจะคิดว่าคนที่มีรสนิยมทางเพศเป็น BDSM เนี่ยต้องเป็นคนที่ดุดันเป็นคนดุแข็งบึกบึนอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปครับถ้าเข้าซีนด้วยกันอ่ะบอสกับบอลันจะคุยกันตลอดว่าสมมุติว่าซีนนี้เป็นซีนที่อย่างใส่หน้ากากที่ต้องใช้อุปกรณ์ BDSM เราก็จะบอกอลันว่าถ้าเธอไม่ไหวเธอทำมืออย่างนี้นะเพราะว่าซีนนั้นอลันต้องโดนเขาเรียกอะไรอะอย่างเงี้ยห้อยมัดถูกล่ามโซ่ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่ามัดเชือกแบบชีบารีใช่ไหมเขาจะเริ่มมาจากตรงคอก่อนแล้วก็เริ่มมัดลงมางี้แล้วก็คือมัดทั้งตัวแล้วก็ไปข้างใต้ขามีมัดนี่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นอีกฝ่ายนึงดึงเชือกให้เชือกมันแน่นถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะเพราะเราไม่เคยโดนมัดอะอยู่ก็มาโดนมัดแล้วก็มาดึงอย่างเงี้ยบางทีแล้วก็เขาเรียกอะไรมันแน่นนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นหายใจไม่ออกนะถ้าหายใจไม่ออกเราก็จะบอกว่าเบานะหายใจไม่ออกเป็นดินเกี่ยวกับเมเทโอเนี่ยเขาได้ทำการคุณเลี้ยงข้อเท้าแล้วเราก็ล็อกกุญแจมือทีนี้แม่เขาโทรมาฮัลโหลลูกแม่อย่างงู้นอย่างนี้นะเพกำลังจะแวะไปที่ห้องนะเมเทโอก็ฮะแล้วก็ทำการหากุญแจอ้าวกุญแจอยู่ไหนอะเมเทโอก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันทีนี้ทำไงอะเกมพาวอยู่ด้วยอะทีนี้ทำกุญแจหายก็ต้องทำการไปหาร้านตัดเหล็กทีนี้ร้านตัดเหล็กปิดแล้วไปสองคนนี้ดันไปเกิดอุบัติเหตุอีกก็ต้องไปโรงพยาบาลในสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปถึงจะเซ็นรับการหัตถการเองได้แต่นี่ยังไม่ถึงต้องโทรบอกผู้ปกครองก่อนเป็นอุบัติเหตุในการเพียบพากันเพียพาคือทำไมเพียพาถ้าอยากรู้ว่าเพียพาคืออุ้ยจำของผมอย่างนี้ต้องให้แม่ไปขอหรือไหมเฮ้ยมันแต่อ่านไปที่ผมเลยใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าถ้าในมันรุนแรงนิดนึงรุนแรงกันนิดนึงครับก็แบบเล่นแบบชายชะกันนะมันก็ต้องมีเลือดตกยางออกกันบ้างไม่ใช่นะเอาคอทุบผมเล่นแบบชายชะกันคอทุบผมก็แบบก็แค่อยากรู้ว่าคอมันแข็งหรือเปล่าครับก็เลยแบบแค่เล่นครับไม่มีอะไรเรื่องใหญ่ครับไม่มีอะไรเรื่องใหญ่ครับช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักกับตัวละครในพาร์ทรักกันต่อรวมถึงจะมีตัวละครไหนเกี่ยวข้องกับตัวอะไรอีกอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ Come back me baby Please วอนเธออีกครั้งจะได้ไหม